อย่าอายที่จะยืมเงินป้าข้างบ้านสามีเป็นคนที่ชอบนอนบนพื้นแต่ภรรยานั้นชอบนอนบนเตียงห้องนอนของทั้งคู่นั้นเล็กมากพื้นที่เก็บของก็น้อยเกินไปที่เก็บเสื้อผ้าของทั้งคู่ก็ไม่เพียงพอสามารถเลือกได้เพียงโต๊ะทำงานและเครื่องแป้งห้องนี้ต้องได้รับการออกแบบใหม่ยืมโครงเหล็กป้าข้างบ้านมาติดตั้งเสร็จแล้วก็ขอยืมเงินป้าข้างบ้านมาซื้อสกรูขยายติดตั้งเข้ากับโครงเหล็กกับกำแพงให้แน่นติดตั้งด้วยไม้บีเนียเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมติดตั้งโครงเพิ่มการระบายอากาศมีช่องระบายอากาศกลิ่นไม่อับชื้นติดตั้งเตียงนอนพร้อมหมอนนุ่มๆแม้ว่าสามีภรรยาแสดงความรักกันก็สามารถรองรับน้ำหนักได้ดีวางไม้แขวนเคลื่อนที่ได้ไว้ด้านล่างสามารถเลื่อนเข้าออกได้สะดวกสบายใช้งานได้สะดวกและไม่เกียจกะติดตั้งประตูพับซ้ายขวาเพิ่มความเป็นระเบียบและสวยงามติดตั้งตู้เสื้อผ้าสำหรับภรรยาผ้าห่มเก็บไว้ที่ด้านล่างมีพื้นที่แขวนเสื้อผ้าติดตั้งประตูกระจกเพื่อกันฝุ่นใช้งานได้จริงและดูดีติดตั้งลิ้นชักทำเป็นขั้นบันไดลิ้นชักด้านล่างใส่ถุงเท้าของภรรยาชั้นบนสามารถเก็บชุดชั้นในของภรรยาได้จากนั้นติดตั้งโต๊ะเครื่องแป้งสามารถวางเครื่องเขียนระบายสีไว้ที่โต๊ะภรรยาสามารถแต่งหน้าอย่างมีความสุขก่อนเข้านอนภรรยาจะชอบแต่งหน้าทุกครั้ง